สวัสดีครับคุณผู้ชมพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันขึ้นมาว่ากันไปลุงทองก้อนฟังข่าวมา3 วันอ่านคอมเมนต์แล้วก็คิดว่าต้องออกมาพูดมูลนิธิของคุณกันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตดังนั้นแล้วหลายคนก็ทวงเงินคืนที่โอนไปทำบุญกับมูลนิธิลุงทองก้อนก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะขอเงินคืนดีไหมคลิปนี้อยากจะถามทุกท่านว่าถ้าลุงจะขอเงินที่โอนไปให้มูลนิธิกันคืนคุณจะคิดว่ายังไงทั้งหมดที่ลุงโอนไปก็28 บาท 50 ตังค์ประเดี๋ยวเหอะ